You make me feel so.
บินได้ก็บินการบินเซฟหน้า185นะครับเครื่องบินที่มี2ล้อหน้าเนี่ยคุณผู้ชมครับมันตอบสนองกับการบินในแนวแอดวานซ์นะคุณผู้ชมครับคุณสามารถที่จะขึ้นในสนามหญ้านะฮะหรือพื้นแผ่นดินที่เป็นลูกรังนะคุณผู้ชมครับหรือเป็นลูกหินนะฮะเจ้า185เนี่ยจะทำงานได้ดีกว่าเครื่องบินที่เป็นลักษณะที่เป็น3ล้อด้านหน้านะฮะคือ2ล้อหน้าเนี่ยจะลุยป่าหรือว่าตอนเทคออฟเนี่ยฮะสามารถลุยป่าหรือว่าทางหินเนี่ยฮะจะขึ้นง่ายนะแทนแล้วรันเวย์จะง่ายกว่านะนี่ก็ครับตอนนี้เราก็บินในอ่างเก็บน้ำที่สวยนะคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมได้ดูทัศนียภาพการบินที่สมจริงด้วยนะตัวนี้เกาะอากาศดีมากครับคุณผู้ชมครับเวลาเราเบาคุณลงไประยะควบคุมก็อยู่ที่ประมาณ400 เมตรนะครับผู้ชมครับ350 ถึง 400 เมตรอันนี้ก็